สวัสดีครับวันนี้สาระลีฟนะครับมาทะเลนะครับก็มาให้ดูว่าที่ปัตตานีมีทะเลสวยแล้วก็มากินข้าวราคาก็ไม่ได้แพงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของร้านที่อยู่หน้าริมทะเลนะครับสำหรับทะเลเราก็จะเห็นวิวทะเลพร้อมกับการทานข้าวได้เลยนะครับระหว่างรอทานข้าวนะครับก็มาเล่นน้ำทะเลก่อนได้นะครับตอนนี้อาหารก็มาถึงกันแล้วนะครับพร้อมกับบรรยากาศวิวทะเลทานกับครอบครัวที่บอกเลยครับว่าสุดประทับใจราคาไม่แพงเลยครับ